English at Work เอพิโซดนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่หลายคนกังวลเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนั่นก็คือเรื่องของ grammar นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่ทำงานที่เราอาจรู้สึกว่าต้อง professional มากๆดังนั้นหลายคนอาจจะเคยคิดสงสัยว่าตอนทำงาน grammar เราต้องเป๊ะแค่ไหน How grammatically correct do you have to be at work? Let's get to it! This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. สวัสดีค่ะบีค่ะสวัสดีครับผมบิ๊กนะครับและนี่คือพอดแคสต์ที่จะช่วยให้คุณใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานได้อย่างมั่นใจและได้ผล You'll be more confident and more proficient using English language as a tool to be successful in your career. This is English at Work podcast from The Standardสำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการพัฒนาภาษาอังกฤษโดยเฉพาะรวมถึงคอนเทนต์2ภาษาจากทั้งในรูปแบบพอดแคสต์และวิดีโอ Well, we have a very special place to recommend. That is KND Studio channel on YouTube. So please go check it out. And if you like what you see, we would be so happy if you subscribe, like, or share our content. Thanks, guys. Thank you. วันนี้คุยเรื่องแกรมมาครับบีครับ English at Work มาจนถึงจุดนี้แล้ว ไหนเราบอกว่าเราจะไม่สอนแกรมมาไงเราไม่ได้สอนแต่ว่ามันก็เป็นเอาจริงมันก็เป็นพาร์ทที่สำคัญในการทำงานอย่างในฐานะ professional ว่าไหมก็จริงเนาะถ้าสมมติเราเขียนอีเมลภาษาอังกฤษแล้วผิดกราฟมากระจุยกระจายก็ดูไม่ค่อยโปรใช่ไหมความกระจุยกระจายมันดูแย่มากอยู่แล้วนะแต่ถ้าสมมติเกิดมันไม่ถึงกับกระจุยแต่ว่ามันมีแบบผิด here and there นั่นก็คือคำถามว่าแล้วทำไมไม่ทำให้มันถูกให้หมดไปเลยมันอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่คิดแต่ว่าคนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนาะก็จะมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยจะแฮปปี้นะกับเรื่องแบบกราฟมาถ้าต้องไปอะไรกับมันมากๆว่าไหมครับก็จริงนะซึ่งบีบอกเลยว่ามันก็ยากนะพี่บิ๊กสำหรับบีเองก็รู้สึกว่ายังยากบีจะไม่ค่อยรู้กฎด้วยซ้ำแต่มันจะเป็นเรื่องเหมือนความรู้สึกมากกว่าเนาะหรือเราคุ้นเคยกับการใช้แบบนี้มาแล้วใช่ซึ่งถ้าคนถามบีว่าแล้วทำไมมันผิดนะหรือทำไมมันถูกบีก็ทำไมนะก็เริ่มแบบสองจิตสองใจหรือว่ามันถูกแล้วหรือว่ามันผิด So you just know that is correct but you don't have explanation like you can explain it Yeah I just feel like I think it's right this is how I've always used it this is how I hear it in the movies or this is how I read it in the books but I can't explain like why what's the rule what's the grammatical แบบyou know mannerism I have no idea any of those at all มีบทความอันนึงไปอ่านเจอใน Forbes.com เขาพาดหัวว่า grammar is going all to hell even in the office คิดว่าเลยโดยกว้างๆเขาจะหมายถึงว่าทุกวันนี้เนี่ย grammar มันไปหมดแล้วอะมันไม่มีใครมานั่งยึดถือ grammar มากมายขนาดนั้นอีกต่อไปแล้วเพราะว่าจริงๆเราก็น่าจะเข้าใจได้เพราะว่ามีการใช้แบบโซเชียลมีเดียหรืออะไรต่างๆซึ่งพอสมมติย้อนกลับไปในสมัยที่ Twitter อย่างแค่อนุญาต140 คาแรคเตอร์ทุกคนก็พยายามจะใช้ space แบบทุกคาแรคเตอร์ให้มันแบบคุ้มเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะไม่ได้เขียน though แบบ thoughh แต่มันเหลือแค่ tho rightเพราะว่าเราต้องการแค่แบบสื่อสารแล้วมันก็อ่านว่า okay it's though I know what it means I know what you're saying here but you don't have to be grammatically correct right here in this case exactly I think now we prioritize speed over accuracy right it's more about getting your message across as quickly as you can and not going very long and beat about the bush before you land at some conclusion มันก็ความสำคัญมันเปลี่ยนเนาะบีพูดนี่ใช่เลยคือเอาเร็วๆไว้ก่อนเร็วสื่อสารได้รสชาติแต่ถามว่าต้องสะกดถูกเป๊ะไหมถ้าเกิด well if it's longer well why bother we can use the shorter version and everybody gets what it means what we mean right and then the job is done Yeah, so for me, it's just more about maybe refining some of the grammar that you use in the workplace so that it's a little bit
more professional sounding, professional looking. But of course, you don't have to, take so much time to open a textbook and check every single grammatical sentence. ใช่ I think the key is about communication. So long as you get your message across, you're pretty good to go, right? ใช่ มันก็จะมีบางแต่ว่าบางประเด็นครับที่เขาพูดถึงก็คือว่ามันไม่ใช่เรื่องของการเซฟเวลามันไม่ใช่เรื่องของการใช้คำแบบนี้แล้วได้รสชาติที่ดีกว่าหรือว่าได้ความหมายที่ตรงหรือถูกต้องกว่าแต่มันเป็นเรื่องของแค่ผิดแล้วก็ไม่แก้กันเช่นการใช้ it's like it apostrophe s or its หรือว่าใช้ me and I สลับกันอย่างนี้เป็นต้นเช่นyou and I are going to the trip together going on a trip together tomorrow right แต่หลายๆคนจะบอกว่า well you and me are going to me and you are going to that place together tomorrow ซึ่งจริงๆมันควรจะเป็นแบบว่า you and I มากกว่าที่จะเป็น you and me หรือว่า me and you เพราะว่าเป็นประธานของประโยคอย่างนี้เป็นต้นโอ้เริ่มมีกฎแล้วค่ะเริ่มงงนิดหน่อยแต่คำถามก็คือทำไมเราไม่เขียนหรือว่าใช้ให้มันถูกต้องทั้งที่มันไม่ได้เซิร์ฟฟังก์ชันอื่นอย่างเช่นที่เรายกตัวอย่างว่ามันเขียนแบบนี้แล้วมันเร็วขึ้นหรือว่ามันเซฟสเปซบน Twitter ให้กับคุณนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับจริงๆ grammar มันน่าจะมีกฎเป็นร้อยนะแต่เราอยากให้คุณท่องไว้แค่10อย่างนี้เอาแบบง่ายๆก่อน easy fix ก่อนแค่10อย่างเลยถ้าสมมุติเกิดจำมันอื่นไม่ได้เอาแค่10อย่างนี้แล้วชีวิตในฐานะของแบบคนทำงานดูเป็นมืออาชีพเนี่ยก็จะโอเคนะครับมีอะไรบ้างมาดูกันไปทีละข้อ1 it's อย่างที่ว่า it's its กับ it apostrophe s that's different เพราะว่า it apostrophe s มันมาจาก it is เป็นตัวย่อของ it is meanwhile its it's เป็นเหมือนเป็น possessive แปลว่าของมันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นดูประโยคตัวอย่างนี้ it's going to be challenging อันนี้ก็ใช้ it apostrophe s เพราะมันคือ it is going to be challenging แล้วก็ the business has to stick with its mission อันนี้ใช้ its ไปเลยนะคะแต่ว่ามิชชั่นภารกิจของมันที่ว่านี้ก็คือ business the business ใช่ไหมครับง่ายๆแค่นี้เองคุณต้องดูว่า it's ในที่นี้มันทำหน้าที่อะไรมันเป็นประธานของประโยค it is หรือว่ามันเป็นการบอกว่าเป็นของมันเป็นของใครเพราะฉะนั้น it's กับ it is ในที่นี้ก็จริงๆไม่ได้ยากขนาดนั้นจริงแล้วมันแป๊บเดียวเองแค่อีก1ตัวอักษรเองเวลาเราพิมพ์มันก็แค่ตึ๊กนึงหรือว่าเวลาเราตรวจอีเมลของเราเราก็จะได้aware เนอะว่าอันนี้มันอาจจะผิดได้ก็โฟกัสมันเป็นพิเศษเท่านั้นเองหรือว่าจริงๆถ้าเรากำลังเขียนอีเมลหรือ business plan ที่มัน formal จ๋าๆเลยบางที it's แบบ it apostrophe s เราขยายเป็น it is ไปเลยก็อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำมันอีก level of business professionality หรืออีก level of formality ละกันก็จริงครับมันก็จะได้ไม่สับสนด้วยเนอะว่าเรากำลังพูดถึงอะไรอยู่นะครับคล้ายๆกันกับ there and there เหมือนเรากำลังเล่นเกมนั่นน่ะสิอะไรกันอยู่จริงๆมันออกเสียงเหมือนกันนั่นแหละก็เลยเป็นปัญหาไงใช่ไหมครับ they แรกมันคือ they are they apostrophe re that's contracted form of they are ใช่ไหมก็เหมือน it's เมื่อกี้ it apostrophe s คือ it is นะครับ there ที่สองคือ theirก็แปลว่าของพวกเขาทั้งหลายใช่ไหมก็ต้องเป็น possessive เหมือน its เมื่อกี้นะครับแล้วสุดท้ายคือ there there แบบ over there เป็น location ใช่หรือว่า there is there are ที่แปลว่ามีอะไรอยู่ที่ไหนนะครับดูตัวอย่างง่ายๆเลยอันแรก they're great people to work with ก็คือ they are great people ใช่ไหมพวกเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากเลยถ้าเราจะได้ทำงานด้วยอันที่สองคือ their work is impressive ในที่นี้ their work ก็คืองานของเขาที่ HEIR ใช่และสุดท้าย there has to be profit for this project to go on คือถ้าโปรเจกต์นี้จะทำต่อมันต้องได้กำไรก่อนนะthere ในที่นี้เป็น THERE there
3 อันนี้หาแบบวิธีในการจำวิธีในการทำความคุ้นเคยแล้วก็ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับอันต่อมาครับ if I were and not if I was ค่ะ จริงๆถ้าเกิดอย่างเด็กไทยเราอะท่องแบบ if แบบที่2เป็นการสมมุติ if I were มาตั้งนานแล้วแต่บางทีเราจะได้ยินแม้แต่ native เองก็ใช้ if I was ถามว่าได้ไหมไม่ผิดเพราะเข้าใจได้ในการพูดคุยแต่ว่าพอมันจะเป็น business email หรือว่าจะเป็นbusiness presentation นี่คือสิ่งที่ถ้าให้มันถูกมันจะดูดีเท่านั้นเองยกตัวอย่างก็คือ if I were you I would take the job เพราะฉะนั้นท่องไว้เลย if I were if I were if I were ก็คือไม่ต้องใช้ if I was if I was นี่คือผิดทุกกรณีเลยใช่ไหมคะพี่บิ๊กทาง grammar โอเคครับทุกกรณีอันนี้เป็นอันใหม่นะบีรู้สึกว่าพอนึกย้อนกลับไปบีว่าบีก็ใช้ if I was ติดปากเหมือนกันนะพี่ก็เหมือนกัน if I was him if I was her แต่จริงๆมันผิดใช่ไหมคะมันควรจะเป็น if I were him if I were her โอเคค่ะจะระวังมากขึ้น if I were clearer if I were in your place อย่างนี้เป็นต้น if I were ท่องไว้ครับเท่านั้นเองหลายๆครั้งเอางี้เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า grammar หรือว่าไวยากรณ์มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้มันเกิดขึ้นมานานมากแล้วก็ถูกใช้อย่างรับรู้ร่วมกันมาว่าแบบนี้ถูกต้องมันก็เลยจะมีหลายๆครั้งที่เราไปหาเหตุผลกับมันไม่ได้มันเป็นสิ่งที่ใช้กันมาแล้วก็ยอมรับกันแบบนี้หลายๆครั้งแบบกฎแบบไวยากรณ์ภาษาไทยก็เหมือนกันเหอะไวยากรณ์ภาษาไหนก็เหมือนกัน บางทีมันเป็นแค่กฎแต่ไม่มีคำอธิบายไม่มีเหตุผลไม่มีเหตุมีผลว่ามันทำไมมันต้องทำอย่างนี้ล่ะอธิบายมาสิก็ใช้กันแบบนี้มาตลอดตั้งนานแล้วนี่คือคำอธิบายใช่ไหมคะใช่ครับแล้วเราก็ต้องยอมรับว่าในบางแง่ของภาษามันมีอะไรแบบนี้อยู่เรื่องกฎเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับ อันต่อมาเขาว่า different มีปัญหาเมื่อ different แล้วตามด้วยอะไร preposition อะไรเราอาจจะเคยได้ยิน different than different fromแต่ที่ถูกต้อง it's always different from โอ้ว้าวเขาตามตำราไวยากรณ์ว่ามาว่าอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ he's different from the rest he's different from the rest เขาแตกต่างจากคนที่เหลือทั้งหมดไม่ใช่ different than เขาบอกมีวิธีจำที่ไม่รู้ว่าจะง่ายขึ้นหรือไม่รู้นะ it's easy to remember this one if you think of different as differing so you wouldn't say differing than so you also wouldn't say different than is that easier to remember well because you wouldn't say differing than but you would say differing from ใช่I see. I think it's just easier to remember different from. Yeah. This is much easier. So let's go for that. เพราะบางทีหลายๆคนก็ยังแบบไม่คุ้นเคยกับการใช้ differ เป็น verb ด้วยซ้ำไปใช่ไหม จริงๆเป็น verb ที่ยากนะพี่ปิ๊ก Scrap all that what I just said and just remember different from. Every กรณีใช่ไหมคะทุกกรณีใช่จำว่าแบบตัว F มาพร้อมๆกัน different from. Is that easier to remember? Yeah, that's much easier. Yeah, different from. เฟอะมาด้วยกันประมาณนั้นนะครับเฟอะมาด้วยกันเฟอะมาด้วยกัน different from ค่ะ Okay what else อันถัดไปค่ะ data หรือ or data is it data or data I feel like I use both yeah right when you say it เราก็สลับกัน data but mostly or I say data data yeah มันเป็น personal preference เหมือนกันบางครั้ง yeah ซึ่งทั้งคู่ก็ถูกนะใช่ใช่ทั้งคู่ถูกค่ะจะพูดว่าอะไรก็ได้ใช่ค่ะแต่ประเด็นคือ do you know that data should always be used as plural what do you mean like do you say data with an s datas no I mean verb กับ subject ที่มันต้องไปด้วยกันนะ let's say he eats but they eat โอเคถ้าเกิดคำนามเป็น1เป็น singular verb เติม s คำนามเป็น plural verb ไม่เติม s นั่นคือสิ่งที่เราท่อง ค่ะ data
ต้องใช้ในฐานะของประธานที่เป็น plural so data show that ไม่ใช่ data shows that โอ้ว้าว เอาจริงนี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เพิ่งรู้เหมือนกัน รู้สึกว่าใช้ผิดมาตลอด ใช่ data shows เราจะพูดอย่างนั้น so the data is you don't say like the data is updated you say the data are updated according to this wow I feel like that's awkward I feel like I've been using it wrong this whole time I know me too really yeah at least that's what they say right here okay so the data show a pattern จากข้อมูลนี้มันจะทำให้เราเห็นรูปแบบบางอย่างนะ yeah that's the way you should be using it okay well I guess it's because there's more than one data point maybe that's what they're saying I don't when know you say data it implies many numbers maybe so it's always plural yeah all right so. we'll believe you let's all do our homework after this episode and see if it's right and let us know in the comments เดี๋ยวเรา right จะเอาลิงก์ใส่ไว้คุณไปดูบทความต้นทางได้ ได้เลย นะครับว่าเขาว่ามาว่าอย่างนี้นะครับ อันต่อมาครับคือ the difference between the word between and among นี่ก็เป็นสิ่งที่ใช้ผิดค่อนข้างบ่อยแล้วก็แก้ไม่ได้ยากขนาดนั้นถ้าเราเข้าใจว่า between แปลว่าระหว่างเพราะฉะนั้นต้องระหว่างของสองอย่างแต่ among แปลว่าท่ามกลางแปลว่าคุณต้องอยู่ท่ามกลางของมากกว่าสองอย่างถึงจะเรียกว่า among โอ้โอเคโอเคค่ะ คือสมมตินะ between two stars between earth and moon นะแต่ among the stars เพราะว่าเราอยู่ท่ามกลางดาวจำนวนมากมายแต่ between พูดถึง A และ B เท่านั้น among คือ A ถึง Z เลยครับมากมายWow. Yeah. I'm learning new things every day. I feel like I've been using it a bit wrong all the time. แต่อย่างที่บอกครับบางครั้งเราใช้ไม่ได้ถูกเป๊ะแต่เข้าใจได้แล้วไม่มีใครมานั่งท้วงเพราะว่ามันเข้าใจแล้วอะแต่ถ้าสมมติเกิดคุณจะใช้ในบริบทของการทำงานหรือว่าแม้แต่เอาไปตอบข้อสอบเอาไปเขียนเปเปอร์หรือทำพรีเซนต์ต่างๆเนี่ยใช้ให้ถูกไว้มันก็จะไม่เกิดคำถามเท่านั้นเองดีค่ะก็คือ rule of thumb is between is used between two things or two people okay. two places two whatever okay but among That's is many. more than two more than two ใช่ okay great ครับ very อันต่อมานี่คือเป็นแบบ big pain ของทุกคนแม้กระทั่งเจ้าของภาษา yes who and whom ooh okay people even use whom anymore I'm not even sure I think I've only seen people use whom in like academic papers or in writing and sometimes if they use too much whom's I would feel like it's a little bit too pretentious a little bit that's the word I think of yes, like yes, we know that you know how to use whom just stop with it already exactly so I don't really actually see this being used that often ครับ but I know that it does elevate the language if you do use it and if you use it correctly elevate นี่คือแบบ elevator มันคือ lift ใช่ไหม ก็คือแบบพาเราไปชั้นสูง elevate ก็แปลว่าทำให้มันแบบดู ยกระดับ การใช้ภาษาให้มันดูแบบถูกต้องมากขึ้นหรือว่าดูดีมากขึ้นดูแบบ more like educated I guess yes a little bit more posh เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆ who คือประธาน whom คือกรรมนอกไหมเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเกิดเราจะใช้ who เราก็ต้อง make sure ว่าตรงนั้นนะเป็นประธานของกริยาที่เราพูดถึงค่ะแต่ถ้าสมมุติเกิด whom ก็ต้องเป็นกรรมหรือตัวโดนกระทำหรืออย่างน้อยตาม preposition ต่างๆเช่น from whom by whom with whomมันไม่ใช่จะเริ่มประโยคด้วย whom ใช่ไหมคะมันจะต้องมี preposition before whom เช่นสมมุติเราบอกว่า I got this from Dan เราจะถามว่า from whom จากใครนะว้าว หรือว่า well I went there with Jane with whom กับใครนะ
Oh wow. I think I only use with who. Yeah, but that's the way we always talk, like in everyday life. Okay. Right? Maybe this is more of like the colloquial, like verbal, conversational English. You would usually say from who Yeah. with who. Yeah, by who? We always say that because that's like friendlier or easier. It's easier, I It's think. easier. Because to go from whom? Yeah, but I sometimes say that, like, with whom? Because I don't feel weird saying it. And I heard it enough for me to feel normal to use with whom or from whom. Yeah.มันแล้วแต่ว่าบางทีคุณไปได้ยินหรือว่าอ่านเจอคำเหล่านี้มากพอจนคุณรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แปลกนี่นาก็ได้นะแต่ถามว่า with who by who from who มันก็ไม่ได้ผิดแต่ถ้าสมมุติเกิดคุณใช้ในที่ทำงานหรือว่าใช้ในเปเปอร์แล้วใช้ถูกมันก็จะสามารถจะ impress คนได้ว่าLike this you know your person knows how grammar. to use อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่มันก็จะมีลักษณะของแบบ formal informal นะเช่นตัวอย่างก็คือเราอาจจะบอกว่า who did you give it to เอาไปให้ใคร ในคุณเอาสิ่งนี้ไปให้ใครนะRight. แต่ถ้าสมมุติเกิดเราจะพูดให้มันถูกต้องและดูเป็นทางการคือ to whom did you give it To whom did you give it? but To. it's super weird to say it out loud right Right. แต่เวลาเขียนเนี่ยนี่คือถูกต้องตามไวยากรณ์Okay. เราจะได้รู้ไว้อย่างน้อยเรารู้ไว้ใช้ไม่ใช้แล้วแต่สถานการณ์นะครับนั่นคือหูมที่น่าปวดหัวมากจบผ่านไป ไปสู่ me and I ครับ Me and I ก็ใช้ต่างกันใช่ไหมคะ I เป็นประธาน me เป็นกรรมเท่านั้นเอง อีกแล้ว I love you you love me You don't say me love you oh me love you me like coffee I love you you love me นั่นคือสิ่งที่พี่ท่องมาแล้วรู้สึกว่ามันก็จะทำให้จำง่าย I love you I เป็นประธาน you love me มีเป็นกรรมของประโยคเพราะฉะนั้นก็ไม่สับสนแต่จริงๆอันนี้อาจจะไม่ยากมากแต่ว่าเราจะเริ่มงงเวลามีการแบบสมมติว่า you and I หรือว่า you and me แล้วทำอะไรด้วยกันน่ะนึกออกไหมจริงอันนี้จะแปลกๆนิดนึงเช่นยังไงบ้างโอเคค่ะอันนี้มันคือตัวอย่างที่บทความให้ใช่ไหมคะพี่บิ๊กมันเขียนว่า Jim and me went to the store อันเนี้ยผิดเพราะว่าเราจะไม่เขาบอกว่าวิธีง่ายๆนะครับ when in doubt ก็ให้ remove คนอื่นออกไปให้เหลือแต่ตัวคุณคนเดียวเช่นเราจะไม่บอกว่า me went to the store เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเกิดจะบอกว่า Jim and me went to the store เลยผิดคนจะเป็น Jim and I เพราะต่อให้จิมไม่อยู่เราก็จะบอกว่า I went to the store Okay so it should be Jim and I went to the store ใช่ Okay but usually when if I were to use this sentence I wouldn't say Jim and me I would say me and Jim went to the store Really Yeah and you don't feel weird or don't feel that is incorrect to say so No Yeah because I always say that like me and I went me and Jim me and น้องจี went for coffee Yeah something like that right นั่นไงนั่นคือความแตกต่างระหว่างการแบบพูดอย่างเป็นทางการและถูกต้องกับการพูดอย่างที่คนเข้าใจกันแล้วก็พูดอย่างที่คนส่วนใหญ่พูดกัน Yeah my understanding is usually when it's more than just you you would always kind of put the other person first if the grammatically correct way is that right I don't know I don't even know either right that's why you wouldn't say would you say I and you don't Jim even say I and Jim right yeah you always say the other person and then I yeah so Jim and I went to the store okay แล้วถ้าเกิดเป็นแบบว่าเป็นกรรมของประโยคใช่ไหมถูกกระทำแล้วก็จะต้องเปลี่ยนเป็น Jim and me okay or it could for example it would be Jim went to the store with me ใช่ okay ได้ค่ะพี่จริงๆทุกอย่างเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราเคยเรียนมาตอนสมัยเรายังอยู่ในโรงเรียนนั่นแหละใช่ไปรื้อฟื้นมันนิดนึงแต่อันนี้มัน tricky มากเลยเนาะเพราะว่าพี่รู้สึกว่า me I เนี่ยเป็นอะไรที่เราใช้ในชีวิตประจำวันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันเหมือนแบบใช้ผิดมาตลอดสลับไปมาอะไรอย่างเงี้ยจนไม่รู้แล้วด้วยว่ามันผิดหรอกลายเป็นอีกแบบนึงฟังดูแบบ even more awkward right like as in the correct way now sounds awkward if you say it because you're not used to it แต่จริงๆถ้าสมมุติเกิดเราย้อนกลับไปฟังคนเขาพูดกันเมื่อ
100 ปีที่แล้วอะเขาก็จะพูดในแพทเทิร์นที่เราไม่คุ้นเคยเลยนะถูกไหมกลับไปแบบดูอะไรนะแบบปุเพหรืออะไรต่างๆที่เป็นละครย้อนยุคไงเขาบอกว่านั่นก็คือสิ่งที่คนพูดกันในสมัยก่อนแต่พอมาสมัยนี้มันถูกต้องในสมัยก่อนไงแต่พอในสมัยนี้ปั๊บเราพูดอีกอย่างหนึ่งมันเป็นการวิวัฒนาการของภาษาแล้วนะครับอีกอันนึงที่จริงๆแล้วไม่ได้ยากขนาดนั้นคือ less กับ fewer อันนี้ก็ใช้สลับกันบ่อยเหมือนกันทั้งคู่แปลว่าน้อยกว่าถูกไหม less แต่มันต่างกันตรงที่ถ้าสมมติเกิด less เราใช้กับ uncountable noun uncountable so นับไม่ได้แต่ fewer you can count it yeah okay great เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่าless work less talk less pressure โอเคเราจะไม่บอกว่า fewer pressure เพราะเราจะไม่สามารถบอกได้ว่า this is one pressure two ความกดดัน pressure น้อยลงมากน้อยกี่อันอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่ใช่ไหมแต่เราจะบอกว่า fewer rules กฎน้อยข้อลงแบบแทนที่เป็น10 ข้อแบบว่า maybe we could use like fewer rules than that เหลือแค่กฎ2 ข้อได้ไหมเหลือ3 ข้อมันจะนับเป็นข้อได้หรือว่า fewer files fewer peopleคีย์เวิร์ดก็คือคุณนับสิ่งนั้นได้ไหมคุณสามารถใช้แบบลักษณะนามลงไปได้ไหมว่ากี่แผ่นกี่อันกี่สิ่งถ้าสมมุติเกิดสามารถใส่ลักษณะนามได้นับเป็น1 2 3อันได้ก็คือ fewer ก็คือ fewer แต่ถ้าสมมุติเกิดไม่ได้ก็คือ less Oh, this is good. It's like revisiting whether I know these rules and refreshing myself so that I'll use it correctly next time. คือสมมตินะครับอย่างน้อยเราท่องไม่ได้เราจะจำได้ว่าสิ่งนี้ควรเช็คแค่นี้บางทีก็พอนะเพราะว่าทุกวันนี้เราก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่บางคำเรารู้สึกว่ามันเป็นคำที่เราเขียนผิดประจำเลยอะทุกครั้งที่เราต้องใช้คำนี้เราก็จะเช็คกับดิกไม่จำเป็นต้องท่องได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้เสมอว่าไอ้คำเนี้ยทริกกี้สำหรับเรานะให้มันมีจังหวะขึ้นมาจังหวะใช่ไหมนะเราใช้ถูกเปล่าแล้วก็กลับไปเช็คว่าวิธีที่ถูกต้องคือยังไงครับและกฎข้อสุดท้ายข้อที่10นะครับเป็นสิ่งที่เอาจริงนะถ้าไม่ใช่เรื่องการเขียนนะมันจะไม่ซีเรียสขนาดนั้นเพราะมันคือกฎที่เขาบอกว่า never end a sentence on a preposition preposition ก็คือพวก on with by อะไรทั้งหลายใช่ไหมครับอย่าจบประโยคด้วย preposition เหล่านี้ So for example the wrong way is to say which folder was the report kept in เพราะว่า in เนี่ยเป็น preposition ใช่แต่ถามว่ามัน wrong ขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้ผิดมากมันโอเคแต่ว่าทาง grammar แล้วเนี่ยไม่ถูกต้อง 100% แต่นี่คือสิ่งที่จริงๆคนจะพูดมากกว่านะ which folder was the report kept inถูกไหมแต่ถ้าสมมุติเกิดเราจะพูดให้ถูกต้องเลยนะเราอาจจะต้องพูดว่า in which folder was the report kept this ใช่ไหมมันจะฟังดูแบบa little bit awkward a little bit difficult to say too I think แต่ถามว่าถ้าสมมุติเกิดโดยภาษาเขียนแบบเนี้ยมันจะถูกต้องไม่มีคำถามแต่ภาษาพูดออกมาแล้วจะแบบแกเป็นคนในยุคเชคสเปียร์เหรอเลยอย่างเงี้ยขึ้นมานิดนึงเหมือนกันใช่ป่ะหรือว่าสมมตินะครับเขาบอกว่ามีข้อยกเว้นคือถ้าสมมติเกิดมัน awkward มากจะโอเคเช่นถ้าสมมติเกิดบอกว่า well this is the kind of thing that I will not put up with อันนี้คือสิ่งที่เราพูดกันอยู่แล้ว put up with แปลว่าทนใช่ไหมนี่คือสิ่งที่เราจะไม่ทนนะนั่นคือความหมาย so this is the kind of thing ซึ่งปกติเราจะได้ยินแบบนี้ this is the kind of thing I will not put up with ใช่ อันนี้คือแบบโอเคได้ยินประโยคนี้บ่อยๆเลยแต่ถ้าสมมุติเกิดเราจะยึดกฎไวยากรณ์ข้อนี้อย่างบ้าคลั่งอย่างเป๊ะๆแล้วเรากลับพูดว่า this is the kind of thing up with which I will not put oh my god นี่คือภาษาต่างดาวแล้วมันจะมีแบบใช่อะไรนะแปลก็ไม่ออกงงก็งงถูกไหมฮะถูกเพราะฉะนั้นนี่ไงทุกกฎมันเลยมีข้อยกเว้นว่าถ้าสมมุติเกิดมัน sound awkward ก็ไม่ต้องก็ไปใช้แบบ I will not put up with จบด้วย preposition ก็ได้ถ้ามันฟังแล้ว less awkward หรือว่าฟังแล้วทุกคนโอเคกว่า
Okay. ครับ I think it just goes to show that language is evolving, right, Vivek? And what used to be super correct back then, if you apply the same rules to today, it will feel very awkward. ใช่ And the most important thing out of all of this is the message is, of course, more important, right? So focus on the message you want to deliver and maybe not get too stuck on whether the grammatical error, if it's all correct or not. ใช่ครับ Right? อีกสักประมาณ20ปีในอนาคต50ปีการพูดบอกว่า me and Jim went to get coffee together อาจจะเป็นสิ่งที่มันถูกต้องในตำราไวยากรณ์ไปแล้วก็ได้นะเพราะฉะนั้นอย่างที่บีว่าภาษามันมีวิวัฒนาการอยู่เสมอแต่ว่ามันก็จะมีจังหวะวิวัฒนาการของมันการที่เราใช้ผิดแล้วจะไม่แก้แล้วยืนยันว่าภาษามันดิ้นได้ Well, that's not the smartest thing to say, I think. That would be an excuse, not like the proper reason for not speaking or writing like differently. มันก็มีเส้นแบ่งๆระหว่างเรื่องของการพูดให้ถูกเขียนให้ถูกกับความมักง่ายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็แยกให้ออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราเป็นคนที่แบบทำงานสิ่งที่เราจะเขียนลงไปในเปเปอร์นี้มันอาจจะถูกตีพิมพ์แล้วก็อยู่ตรงนี้ไปอีกนานมากอาจจะเป็นสิ่งที่คนอื่นเขามาอ่านเจอแล้วก็คิดว่าแบบนี้ถูกแล้วก็ใช้แบบถูกต้องต่อไปซึ่งมันก็โอเคมันก็ดีครับมันมีผลกระทบอยู่เสมอกับการใช้ภาษาของเราเนาะAnd that concludes our show for today. We hope it can help you with the problems you might have. And thank you so much for joining us on Spotify, Apple Podcasts, or wherever you get your podcasts. และถ้าเกิดไปเจอเราบน YouTube ครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานถามมาได้เลยนะคะ Just write down your questions in the comment section below.Alright, that's it for today, guys. We're out of here. วันนี้ผมและบีต้องลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในเอพิโซดหน้า Until then, take care. Have a great day at work. The Standard Podcast. Eye-opening for your ears.